ต้องบอกว่านาทีระทึกนักประดาน้ำ2 คนหายตัวไปกลางทะเลภูเก็ตแต่แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยจากการค้นหานานถึง4 ชั่วโมงโดยเรือของกองทัพเรือไทยและทีมกู้ภัยทั้งคู่พบตัวบนโขดหินบริเวณเกาะราชาใหญ่โชคดีที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆแม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินกลางทะเลลึกใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างมาแชร์กันหน่อยครับหรือคิดว่าการดำน้ำต้องเตรียมตัวอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ